จำได้บ่พี่น้องแตงโมเครือนี่เป็นหน่วยให้ข่อยแล้วดินี่มื้อเจ้าวันสิหน่วยใหญ่บ่นี่ซ้ำนี่บ่แม่นมันใหญ่แล้วบ่นี่เครือปลายมันต้นนี่ช่วงอันที่ว่าเครือจนนั่นมันแมงกัดแมงกินนู่นกัดเบิ่งมื้อเจ้าเบิ่งถ้าแมงกินนู่นบ่กัดมันก็สิเป็นหน่วยอยู่เด้บัดนี้อันข่อยเอาขึ้นเฮ็ดเป็นข้างอะนะบัดนี้มันก็กัดบัดนี้เบิ่งแหน่ก็เลยเหลือหน่วยเดียวโคโลเบิ่งข่อยสิท่ามันใหญ่อยู่มันคือหน้าใหญ่แท้บ่นี่สิใหญ่ก็ใหญ่เด้อส่วนหน่วยใหญ่หน่วยงามบ่แตงโมปลอดสารพิษปลอดสารนี่บ่ได้ฉีดฉีดยาอิหยังนี่มันก็ใหญ่ขึ้นกว่าหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านบ่ปานใด